ขอเชิญทุกท่านกราบพระรัตนตรัยพร้อมกันนะคะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบพุทโธมีนาโถสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมสามิกราบธัมโมมีนาโถสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิกราบสังโฆมีนาโถขอเชิญทุกท่านน้อมกราบหลวงปู่เขียวสันติวัฒน์ค่ะกราบพุทโธมีนาโถกราบธัมโมมีนาโถกราบสังโฆมีนาโถนิมนต์หลวงปู่แสดงธรรมเจ้าค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะวัตถุรัตนัตยัสสะขอความนอบน้อมของเราท่านทั้งหลายจงมีแด่พระรัตนตรัยณโอกาสต่อไปนี้ก็ขอเชิญเราท่านทั้งหลายมาร่วมกันศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมฟังธรรมกันวันนี้จะได้นำเอาบาลีพระสูตรสูตรหนึ่งเพื่อที่จะมาแนะนำให้กับท่านทั้งหลายได้สดับตรับฟังในสูตรนี้มีพระบาลีท่านกล่าวว่ากิจโชมนุสสะปฏิลาโภกิจช่างมัจจานะชีวิตตังกิจฉังสัทธรรมมัสสวนังกิจโชพุทธานะมุปปาโทซึ่งมีความใจความดังนี้ว่าความได้อัตภาพเป็นมนุษย์เป็นการยากชีวิตของสัตว์ทั้งหลายเป็นอยู่ยากการฟังพระสัทธรรมเป็นของยากการอุบัติขึ้นแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นการยากดังนั้นจึงนำพระสูตรนำพระบาลีมาเล่าสู่ให้กับท่านทั้งหลายได้ฟังกันในช่วงนี้เป็นลำดับไปนะเพราะเป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายได้ฟังแล้วก็จะได้ตระหนักถึงความเป็นมนุษย์ที่ได้มาโดยยากในชิคะละสูตรนะว่าด้วยความเป็นมนุษย์ยากนะท่านกล่าวไว้ดังนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเสมือนมหาปัตตภีนี้มีน้ำเป็นอันเดียวกันบุรุษโยนแอกซึ่งมีช่องเดียวลงไปในมหาปัตตภีนั้นลมทิศบุรพาพัดเอาแอกนั้นไปทางทิศปัจจิมลมทิศปัจจิมพัดเอาไปทางทิศบุรพาลมทิศอุดรพัดเอาไปทางทิศทักษิณลมทิศทักษิณพัดเอาไปทางทิศอุดรเต่าตาบอดมีอยู่ในมหาปัตตภีนั้นต่อล่วงร้อยปีมันจะโผล่ขึ้นคราวหนึ่งคราวหนึ่งเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนเต่าตาบอดนั้นเนี่ยต่อล่วงไปร้อยปีมันจะโผล่ขึ้นมาคราวหนึ่งจะสอดคอเข้าไปในแอกซึ่งมีช่องเดียวโน้นได้บ้างหรือหนอภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้อที่เต่าตาบอดต่อล่วงร้อยปีมันจะโผล่ขึ้นคราวหนึ่งจะสอดค
อเข้าไปในแอกซึ่งมีช่องเดียวโน้นเป็นของยากพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่าฉะนั้นภิกษุทั้งหลายการได้ความเป็นมนุษย์เป็นของยากพระกตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจะอุบัติในโลกก็เป็นของยากพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้วจะรุ่งเรืองในโลกก็เป็นของยากความเป็นมนุษย์นี้เขาได้แล้วพระกถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติแล้วในโลกและธรรมวินัยที่กถาคตประกาศแล้วก็รุ่งเรืองอยู่ในโลกดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นแหละเธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียรเพื่อความรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาท่านกล่าวไว้ในสูตรชิคะและสูตรที่สองซึ่งจะกล่าวถึงว่าการได้อุบัติเกิดเป็นมนุษย์นั้นมันแสนยากขนาดไหนประดุจหนึ่งว่ามีบุรุษได้โยนแอกนะเคยเห็นแอกที่เขาเทียมวัวเทียมควายเนี่ยแล้วมันก็จะมีช่องน้อยๆอยู่นะลมมันพัดในทะเลมหาสมุทรนะเดี๋ยวก็พัดไปทางโน้นเดี๋ยวก็พัดไปทางนี้ทิศเหนือบ้างทิศใต้บ้างทิศตะวันออกบ้างทิศตะวันตกบ้างนะเต่าตาบอดนะที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทรเนี่ยปี100 ปีจะโผล่มาครั้งหนึ่งขณะที่โผล่มาแล้วเนี่ยคอเนี่ยคอเต่าแล้วหัวเต่าเนี่ยก็ไปอ่าคล้องเอากับแอกนั้นครั้งหนึ่งถือว่าวิถีชีวิตของมนุษย์จะได้เกิดมาครั้งหนึ่งดังนั้นการที่เต่าจะมีโอกาสได้เอาคอไปเข้าไปในบ่วงแอกนั้นได้เนี่ยมันจะยากหรือง่ายท่านเปรียบไว้ดังนั้นเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาเราต้องมีความยินดีพอใจและก็รักษาไว้ซึ่งความเป็นมนุษย์นั้นให้ดีก็จะนำเรื่องราวของความเกิดมาเป็นมนุษย์ในโลกนี้นั้นเกิดมายากลำบากอย่างไรการได้เกิดมาของสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยก็บอกว่าบนพื้นปฐพีอันกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยเป็นที่อาศัยของสัตว์นานาชนิดมากมายเหลือที่จะนับทั้งที่เราเคยเห็นหรือไม่ได้เห็นที่มีร่างกายใหญ่โตอย่างช้างก็มีอย่างเล็กก็มีเช่นมดนะยิ่งกว่านั้นเล็กกว่านั้นก็ยังมีอยู่หรือไม่เห็นเลยก็มีเช่นเทวดาสัตว์บางพวกนั้นก็มีรูปร่างสวยงามน่าดูน่าชมบางทีก็น่าเกลียดนะสัตว์นอกจากจะมีมากมายหลายชนิดและมีรูปร่างผิดแผกแตกกันแล้วก็ยังมีอุปนิสัยคือมีจิตใจที่แตกต่างกันไปด้วยบางพวกก็มีจิตใจที่อ่อนโยนมีความเมตตามีความกรุณาบางพวกก็ดุร้ายจิตใจแคบบางพวกจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อารีฉะนั้นไม่มีสิ่งใดไม่มีสัตว์ชนิดใดเลยที่เหมือนกันหรือแม้แต่บุคคลผู้ถือกำเนิดเกิดมาในท้องเดียวกันก็จริงอยู่แต่นี่บนนิสัยความเป็นอยู่นั้นก็แตกต่างกันไปนะฉะนั้นสิ่งที่เราพึงตระหนักก็คือชีวิตของสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาเนี่ยมันเกิดมาด้วยแรงแห่งการกระทำเรียกว่ากรรมและดำเนินไปด้วยการกระทำของตนที่ทำไว้ที่จำแนกแจกออกไปเป็นประเภทนะจำแนกแจกออกไปอ่า
เป็นวิถีชีวิตของแต่ละสัตว์นะบางทีสัตว์บางทีก็เกิดในน้ำนะเช่นพวกกุ้งนะปูเต่าปลาสัตว์เล็กสัตว์น้อยนะอีกมากมายพวกอยู่บนอากาศหรืออาศัยอากาศอยู่อย่างนี้ก็มีซึ่งในบรรดาสัตว์เหล่านั้นเนี่ยมนุษย์ถือว่าเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะดีที่สุดหรือเขาเรียกว่าเป็นสัตว์ที่ประเสริฐนะที่เราได้ยินได้ฟังหรือเขาแปลออกมาอย่างนั้นที่ประเสริฐสุดเพราะมนุษย์นั้นมีโอกาสทำความดีได้มากกว่าสัตว์หลายๆประเภทนะตั้งแต่ความดีเล็กน้อยหรือความดีขั้นสูงสุดนะอย่างการบรรลุมรรคผลเนี่ยก็ต้องเป็นมนุษย์นะอย่างที่กล่าวแล้วว่าการได้อัตภาพเป็นมนุษย์นั้นเป็นเรื่องที่ยากแต่การดำเนินชีวิตให้ถูกทางเมื่อเกิดมาแล้วนั้นยากกว่าอันนี้สำคัญอยู่นี่สำคัญกว่าเพราะถ้าดำเนินชีวิตไม่ถูกทางแล้วเนี่ยชีวิตในอนาคตก็มีแต่จะตกต่ำยากนักที่จะมีโอกาสกลับมาเป็นมนุษย์ได้อีกในเมื่อตายไปเพราะการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่างนะนำมาเกิดฉันใดการดำเนินชีวิตให้ถูกต้องเมื่อเกิดมาแล้วต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่างเช่นนั้นเหมือนกันการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยต้องอาศัยบุญมีทานเป็นต้นกำเนิดการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องก็ต้องอาศัยนะเขาเรียกว่าสมบัติ4อย่างที่พระพุทธองค์เรียกว่าจักกะสี่หรือจักสี่เป็นสำคัญจักสี่คืออะไรคือหนึ่งปฏิรูปประเทศวาสะนะการได้อยู่ในประเทศที่สมควรนะการที่อยู่ในประเทศที่สมควรนั้นได้แก่สถานที่หรือถิ่นฐานที่มีคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะแผ่ไปถึงหรือเป็นที่อยู่หรือเป็นที่ผ่านไปมาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระสาวกหรืออุบาสกอุบาสิกาผู้เคารพนับถือพระรัตนตรัยนะอย่างประเทศไทยเราหรือที่เราอยู่ส่วนใหญ่ก็จะนับถือพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นดินแดนที่นะมีพระพุทธมีหลักธรรมคำสอนมีพระสงฆ์มีพุทธบริษัทนะมีอ่าการประกอบกิจในเรื่องของพระศาสนาอยู่แต่บางแห่งที่ไม่มีพระสงฆ์ไม่มีพระพุทธเจ้าไม่มีการอ่าประกอบกิจกรรมนะไม่มีวัดไม่มีพระสงฆ์ไม่มีอุบาสกอุบาสิกาไม่มีการถวายทานนะอันนั้นลำบากนะอย่างบางทีบางแห่งอย่างต่างประเทศที่เราอยู่อ่าอย่างอาตมาอยู่สวีเดนอย่างนี้ก็ยังพอมีอยู่นะมีวัด30กว่าวัดอย่างเงี้ยก็มีกิจกรรมในการประกอบบุญกุศลเป็นต้นการให้ทานนะการมาให้รักษาศีลนะหรือการได้ฟังธรรมนะแต่ก็ในส่วนใหญ่ในต่างประเทศก็เราก็จะมีโอกาสน้อยแต่วิธีการที่จะให้ทานในปัจจุบันมีวิธีการหลายอย่างยิ่งสื่อโซเชียลนะมีการฟังธรรมการแนะนำหรือการให้ทำบุญในรูปแบบหลายๆอย่างก็ยังพอมีอยู่นะแต่ถ้านะถึงมีอยู่แต่เราไม่มีโอกาสหรือไม่ได้สนใจเนี่ยก็ถือว่านะเขาเรียกว่าไม่ให้โอกาสนะกับตัวเองนะก็คือไม่สนใจศึกษาไม่สนใจที่จะสดับตรับฟังคำสอนของพระพุทธเจ้านะเพราะเวลาคนเนี่ยไม่รู้จักหลักธรรมคำสอนเนี่ยเวลามีทุกข์ก็จะแสวงหาวิธีดับทุกข์ที่ไม่ถูกทางก็คือเราไม่มีโอกาสได้เข้าถึง
พระธรรมคำสอนอย่างญาติโยมทั้งหลายเนี่ยก็ยังมีโอกาสเปิดห้องวิปัสสนากรุ๊ปได้สนทนาได้ศึกษาพระธรรมคำสอนอยู่รู้จักวิธีการตามแนวคำสอนแต่บางคนอาศัยอบายมุขอย่างเงี้ยเพราะไม่รู้ว่าจะออกไปด้วยวิธีไหนมีการเล่นการพนันเป็นเครื่องดับทุกข์หรือบางคนก็ไปบนบานศาลกล่าวเทวดาผีสางนางไม้เจ้าป่าเจ้าเขาให้ช่วยหรือบางคนก็คิดว่าตายเสียได้ก็คงพ้นทุกข์บางทีก็ฆ่าตัวตายไปเลยก็มีดังนั้นเนี่ยผู้แสวงหาสิ่งดังกล่าวแล้วเนี่ยเป็นที่พึ่งเป็นที่ดับทุกข์ก็ชื่อว่าแสวงหาในทางที่ผิดทางเพราะที่พึ่งเหล่านั้นไม่ใช่ที่พึ่งอันประเสริฐไม่ใช่ที่พึ่งที่อาจดับทุกข์ได้ตลอดเพราะอะไรเพราะตัวของผู้นั้นเป็นทุกข์เองก็มีสภาพไม่เที่ยงยังต้องมีความเกิดมีความแก่ความเจ็บความตายความแตกสลายเป็นธรรมดาสิ่งที่ยึดเอาเป็นที่พึ่งนั้นก็ไม่เที่ยงมีความแตกมีความดับไปเป็นธรรมดาเช่นเดียวกันสิ่งที่มีสภาพไม่เที่ยงแตกดับไปด้วยกันจะดับทุกข์ของกันและกันได้ตลอดได้อย่างไรเนี่ยถ้าเราเข้าใจถึงสภาวะความเป็นไปเราก็จะเห็นสิ่งที่เราจะไปพึ่งพิงอาศัยนั้นก็ไม่ถูกบางคนมีทุกข์ไม่ได้แสวงหาที่พึ่งดังกล่าวนั้นแต่อาศัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งนะคนเช่นนี้เรียกว่าแสวงหาที่พึ่งที่ถูกทางแสวงหาเครื่องดับทุกข์ที่ถูกทางเพราะอะไรเพราะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สามประการนี้ชื่อว่าที่พึ่งอันประเสริฐนะชื่อว่าที่พึ่งอันสูงสุดชื่อว่าที่พึ่งอันเกษม เพราะเป็นที่พึ่งที่เป็นปัจจัยให้เข้าถึงความเกษมคือพระนิพพานอันไม่มีความแตกดับก้าวล่วงทุกข์ทั้งปวงได้ในที่สุดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในธรรมบทพุทธวรรคว่ามนุษย์ทั้งหลายเป็นอันมากถูกภัยคุกคามแล้วย่อมถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้บ้างอารามและรุกขเจดีย์ว่าเป็นที่พึ่ง นั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันเกษม นั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุด บุคคลอาศัยสิ่งเหล่านั้นแล้วย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ส่วนผู้ใดมาถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งเห็นแจ้งอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์นิโรธธรรมเป็นเครื่องดับทุกข์และอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8อันเป็นทางให้ถึงความดับทุกข์ด้วยปัญญาอันชอบนั่นเป็นที่พึ่งอันเกษมนั่นเป็นที่พึ่งอันสูงสุดบุคคลผู้อาศัยพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแล้วยังพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้เพราะฉะนั้นการอยู่ในประเทศที่สมควรประเทศที่มีพระพุทธศาสนาแผ่ไปถึงจึงเป็นอุดมมงคลเป็นเหตุให้เกิดความเจริญเป็นปัจจัยให้เราดำเนินชีวิตให้ถูกทางประการหนึ่งประการที่สองเรียกว่าสัพปุริสุนะปัสสยะนะจากข้อที่สองนะจากสี่ข้อที่สองสัพปุริสุปัสสยะการเข้าไปอาศัยสัตบุรุษหรือการคบหาสัตบุรุษอย่าว่าแต่คนที่อยู่ในดินแดนที่สมควรเลยที่จะแสวงหาที่พึ่งอันไม่ถูกทางแม้คนที่อยู่ในประเทศที่สมควรเนี่ยบางครั้งและบางคนก็ยังแสวงหาที่พึ่งไม่ถูกทางเช่นเดียวกันทั้งนี้เพราะเขาไม่ได้เข้าไปคบหาสนทนากับสัตบุรุษผู้รู้ทั้งหลายเขาจึงไม่มีโอกาสทราบว่าสิ่งใดควรประพฤติสิ่งใดไม่ควรประพฤติสิ่งใดมีโทษสิ่งใดไม่มีโทษสิ่งใดเป็นประโยชน์สิ่งใดไม่เป็นประโยชน์
เพราะฉะนั้นการคบหาสัตบุรุษเป็นปัจจัยประการที่สองในการดำเนินชีวิตให้ถูกต้องสัตบุรุษนั้นได้แก่ผู้สงบคือสงบจากกายทุจริตสงบจากวจีทุจริตสงบจากมโนทุจริตอันเป็นบาปอกุศลกายทุจริตประการประพฤติชั่วทางกายนะดังที่เราเคยฟังเคยศึกษาแล้วก็นำมาปฏิบัตินะการฆ่าก็ดีให้คนอื่นฆ่าก็ดีด้วยเจตนาก็ดีโดยการลักขโมยหรือการประพฤติผิดประเวณีเนี่ยความชั่วทางกายหรือว่าจิตทุจริตนะการประพฤติชั่วทางวาจาพูดปดพูดสอดเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบพูดเลวไหลไร้สาระพวกนี้มโนทุจริตคือการประพฤติชั่วทางใจนะการประพฤติชั่วทางใจเนี่ยก็คืออภิชาการเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของตนพยาบาทการคิดให้ผู้อื่นพินาศเนี่ยหรือมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดว่าทานที่ให้แล้วไม่มีผลเป็นต้น สัตบุรุษนั้นเป็นผู้มีศรัทธาเชื่อมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เชื่อกรรมและผลของกรรมเชื่อว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนเป็นผู้มีศีลเป็นผู้มีพหุสัจจะคือสดับตรับฟังมามากมีหิริความละอายบาปมีโอตตัปปะความกลัวบาป มีจาคะยินดีในการให้ไม่ตรณีและมีปัญญารู้จักอะไรควรไม่ควรตลอดจนมีปัญญาพาตนให้พ้นทุกข์ได้พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยสาวกตลอดจนผู้ตั้งอยู่ในศีลในธรรมชื่อว่าสัตบุรุษในบรรดาสัตบุรุษเหล่านั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าประเสริฐที่สุดนะพระพุทธเจ้านั้นเกิดขึ้นได้ยากนะ เกิดขึ้นได้ยากดังที่กล่าวบาลีไว้เบื้องต้นนะพระพุทธเจ้านั้นเกิดขึ้นได้ยากนานนักหนาว่าจะมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้นะสักพระองค์หนึ่งการบังเกิดขึ้นของพระองค์นำมาซึ่งประโยชน์และความสุขแก่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายอย่างหาประมาณไม่ได้นะพระองค์ทรงชี้ทางให้สัตว์ทั้งหลายนั้นได้เข้าสู่สุคติโลกสวรรค์และมรรคผลนิพพานเป็นจำนวนมาก การได้ฟังพระสัทธรรมคือคำสอนของพระองค์ก็ยาก เพราะเราอาจจะไปเกิดเสียในทุกขติมีนรกเป็นต้น หรือแม้ได้เกิดในสุคติมีมนุษย์เป็นต้น ก็ไม่แน่ว่าเราจะมีโอกาสฟังธรรมของพระองค์หรือไม่ ทั้งนี้เพราะใจของสัตว์นั้นมากไปด้วยความยินดีความต้องการนะแต่พระองค์ทรงสอนให้ละความยินดีความต้องการ เป็นการทวนกระแสกิเลสก็คือไม่เป็นไปตามความยินดีพอใจของสรรพสัตว์หรือสัตว์โลกหรือของผู้คนทั้งหลายเพราะผู้คนนั้นขาดปัญญาบารมีนะจึงไม่ได้สนใจคำสอนของพระพุทธองค์สักเท่าไหร่หรือเท่าที่ควรจึงไม่ค่อยสนใจในการฟังหรือมักจะประพฤติผิดนะผิดทาง ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงตรัสว่าในโลกนี้คนที่เห็นแจ้งมีน้อยสัตว์ที่ไปสวรรค์มีน้อยเหมือนนกนะพ้นจากข่ายมีน้อยและพระองค์ตรัสว่าคนที่ไปถึงฝั่งคือพระนิพพานมีน้อยส่วนมากมักเลาะอยู่ริมฝั่งผู้ใดได้ฟังธรรมของพระองค์แล้วประพฤติตามย่อมได้รับความสุขชั่วนิรันดร์ พระพุทธเจ้าและพระสาวกของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ควรบูชาซึ่งใครๆไม่ควรดูหมิ่นว่าบุญที่เกิดจากการบูชาพระองค์และพระสาวกของพระองค์เป็นบุญเล็กน้อยเพราะว่าการบูชาบุคคลที่ควรบูชาผู้เช่นกับพระองค์และสาวกของพระองค์ผู้หมดจากกิเลสนั้นใครๆไม่อาจประมาณบุญนั้นได้ว่ามีประมาณนั้นเท่านั้น
เมื่อสัตบุรุษท่านเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยคุณความดีดังกล่าวนี้ท่านก็ปรารถนาให้ผู้อื่นได้เป็นเช่นเดียวกันกับท่านเมื่อผู้ใดเข้าไปหาท่านท่านก็ย่อมจะสอนให้ผู้นั้นได้ตั้งอยู่ในคุณความดีเช่นเดียวกันกับท่านนั่นคือสอนให้ละชั่วประพฤติดีได้แก่ละบาปทุจริตประพฤติกุศลสุจริตปัจจุบันนี้ถึงแม้พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วก็ตามแต่พระสงฆ์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบตลอดจนอุบาสกอุบาสิกาผู้ตั้งอยู่ในศีลในธรรมมั่นคงในพระรัตนตรัยยังมีอยู่ท่านเหล่านี้เป็นสัตบุรุษที่ควรเข้าไปหาควรคบควรสมาคมและควรเจริญรอยตามท่านเหล่านั้นการคบหาสัตบุรุษจึงเป็นปัจจัยประการหนึ่งในการดำเนินชีวิตให้ถูกทางอันนี้เป็นจากข้อที่สองจากข้อที่สามอัตตะสัมมาปณิธิการตั้งตนไว้ชอบแม้การคบสัตบุรุษจะเป็นปัจจัยสำคัญประการหนึ่งในการดำเนินชีวิตให้ถูกทางแต่ถ้าเป็นแต่เพียงเข้าไปคบหาไม่ได้สนทนาหรือไม่ได้สนใจจะประพฤติตามคำสอนของท่านแล้วเนี่ยการคบหานั้นก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อันใดในเมื่อเราไม่ได้ตั้งตนไว้ชอบคือไม่ได้ตั้งอยู่ในธรรมของสัตบุรุษคือสุจริตธรรม10ประการมีการงดเว้นจากการฆ่านะเป็นต้นเหล่านี้ก็สุจริตธรรม10ประการคือกุศลกรรมบท10ประการนี้ได้ชื่อว่าธรรมของมนุษย์นะเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วมีกุศลกรรมบทไม่ครบ10จะชื่อว่าเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ไม่ได้นะดังนั้นเป็นมนุษย์ที่เรียกมนุษยธรรมนะที่เราพูดว่าคุณธรรมของความเป็นมนุษย์หรือศีลห้าซึ่งเรายึดเอาเรื่องกุศลกรรมบท10ประการเนี่ยในข้อที่จะบ่งบอกเรื่องถึงความดีความงามนะก็คำว่ามนุษย์นั้นแปลว่าผู้มีใจสูงคือสูงด้วยคุณธรรมมีเมตตามีกรุณาไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนสัตว์เป็นต้นทั้งที่เป็นผู้รู้จักเหตุที่สมควรและไม่รู้จักเหตุที่ควรและไม่สมควรเป็นผู้รู้จักว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรไม่เป็นประโยชน์และอะไรเป็นกุศลอะไรไม่เป็นกุศลถ้ามนุษย์ไม่รู้จักสิ่งเหล่านี้มนุษย์ก็ไม่ต่างอะไรกับสัตว์เดรัจฉานมนุษย์ที่มีจิตใจเป็นมนุษย์ท่านเรียกว่ามนุษย์มนุษย์สะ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 โสนะมนุษย์ที่มีจิตใจเหมือนเปรตคือหิวกระหายอยากได้ต้องการอยู่เสมอไม่อิ่มนะไม่เต็มท่านเรียกว่ามนุษย์สเปโตนะมนุษย์ที่มีจิตใจเหมือนเดรัจฉานไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วเอาแต่กินแต่นอนและสืบพันธุ์เท่านั้นท่านเรียกว่ามนุษย์สติรฉานโนมนุษย์ที่มีจิตใจเหมือนเทวดาคือรู้จักละอายบาปกลัวบาปรื่นเริงบันเทิงอยู่ท่านเรียกว่ามนุษย์เทโวมนุษย์จึงควรมีศีลห้าเป็นอย่างต่ำมีกุศลบท10เป็นอย่างสูงส่วนใครสามารถจะทำฌานหรือเจริญวิปัสสนามรรคผลอันเป็นอุตริมนุษยธรรมคือธรรมที่ยิ่งกว่าธรรมของมนุษย์ให้เกิดขึ้นได้ก็ยิ่งประเสริฐก็ในสมัยพุทธกาลเป็นจำนวนมากเนี่ยที่ได้เกิดในประเทศสีสมควรก็คือเกิดในดินแดนของพระพุทธศาสนาในสมัยที่พระบรมศาสดาอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ได้เข้าไปคบหาใกล้ชิดพระองค์ได้ฟังธรรมของพระองค์แต่ยังคงประพฤตินอกลู่นอกทางผิดศีลผิดธรรมอย่างนี้ชื่อว่าตั้งตนไว้ผิด
เหมือนกับพระเทวทัตเป็นตัวอย่างเมื่อตั้งตนไว้ผิดชีวิตของเขาก็จะพบกับความสุขความเจริญได้อย่างไรด้วยเหตุนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่าตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางคือบอกทางสวรรค์และมรรคผลนิพพานให้เท่านั้นส่วนการดำเนินชีวิตถึงจุดมุ่งหมายปลายทางนั้นท่านทั้งหลายต้องประพฤติด้วยตนเองจากข้อที่สี่นะปุเพกตปุญญาตาการได้ทำบุญไว้ในปางก่อนฉะนั้นในจากข้อสี่ที่จะสนับสนุนให้เราดำรงชีวิตในทางที่ชอบประกอบด้วยประโยชน์การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้ก็ต้องอาศัยบุญที่ได้ทำไว้ในปางก่อนคือในชาติที่ล่วงมาแล้วนำมาเกิดเมื่อมีชีวิตอยู่มีโอกาสได้อยู่ในถิ่นที่สมควรได้พบพระพุทธศาสนาได้คบสัตบุรุษและฟังธรรมจากท่านทำให้ตั้งตนไว้ชอบสนใจในการทำบุญกุศลตลอดการประพฤติปฏิบัติเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานอันเป็นกุศลสูงสุดก็ล้วนอาศัยบุญที่เคยได้ทำไว้เป็นปัจจัยสนับสนุนให้ได้รับผลสำเร็จทั้งสิ้นซึ่งถ้าเราขาดซึ่งบุญเสียแล้วเราก็จะไม่มีโอกาสรับสิ่งเหล่านั้นเลยหากเราต้องเกิดอีกตราบใดบุญที่ทำไว้ในชาติก่อนๆก็ยังมีโอกาสให้ผลรวมกับบุญที่เราทำใหม่ในชาตินี้ก็ยังติดตามไปให้ผลในชาติต่อไปด้วยสิ่งทั้งหลายที่เราปรารถนาและแสวงหามาไว้ล้วนอยู่กับเราผู้เป็นเจ้าของไม่นานเลยของเหล่านั้นแม้จะเป็นที่รักสักเพียงใดก็ไม่อาจติดตามเจ้าของไปพบหน้าได้แม้เมื่อเจ้าของยังมีชีวิตอยู่ก็ไม่แน่ว่าของนั้นจะอยู่กับเจ้าของตลอดไปอาจสูญหรือหายหรือถูกทำลายไปด้วยไฟบ้างโจรบ้างน้ำบ้างหรือด้วยผู้มีอำนาจบ้างด้วยการล้างผลาญของทายาทมีความประพฤติไม่ดีบ้างส่วนบุญมิได้เป็นเช่นนั้นนะใครๆไม่อาจทำลายบุญให้สูญไปได้แม้โจรก็ลักไปไม่ได้ไฟไหม้ไม่ได้น้ำท่วมไม่ได้ถูกผู้มีอำนาจริบไปไม่ได้หรือถูกทายาทที่มีความประพฤติไม่ดีล้างผลาญไม่ได้แม้เมื่อสิ้นชีวิตแล้วบุญนั้นสามารถติดตามไปให้ความสุขแก่เจ้าของในภพหน้าด้วยเขาจะเรียกว่าบุญมันจำเจ้าของได้บุญมันมีความซื่อสัตย์ถ้าพูดภาษาเราทั่วไปมันจดจำเจ้าของมันจะไม่ไปกับคนอื่นหรือประดุจเงาตามตัวอันนี้เป็นต้นเพราะเหตุนั้นบุญที่ทำไว้จึงเป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่ชีวิตเราให้พบกับความสุขและความสำเร็จประการหนึ่งในทางตรงกันข้ามเนี่ยบาปที่บุคคลสั่งสมไว้ในปางก่อนก็เป็นปัจจัยให้พบกับความทุกข์และความผิดหวังนานาประการทั้งยังติดตามไปให้ความทุกข์แก่ผู้กระทำในภพหน้าด้วยผู้มีปัญญาจึงเพียรละบาปเร่งบำเพ็ญบุญเรื่องของการทำความดีหรือบุญกุศลนั้นเมื่อมีจิตใจเลื่อมใสศรัทธาแล้วอย่ารีรอจงทำทันทีเพราะจิตนั้นกลับกรอกเปลี่ยนแปลงรวดเร็วนักมีปกติไหลไปหาบาปทั้งเราก็ไม่อาจรู้ว่าความตายจะมาถึงเราเมื่อไหร่เราอาจจะตายเสียในขณะที่ยังรีรออยู่ก็ได้ชีวิตนั้นยังพอประกันได้แต่ไม่มีใครสามารถประกันศรัทธาของใครได้ว่าให้ตั้งอยู่ได้นานเท่านั้นเท่านี้แม้ท่านผู้ทรงฤทธิ์เป็นพระอรหันต์อย่างท่านพระมหาโมคคัลลานะก็ยังไม่อาจประกันศรัทธาของอุบาสกผู้เป็นอุปถากของท่านได้มีเรื่องเล่าไว้ในสุปวาสาสูตรพุทธกนิกายอุทานข้อที่62ตอนหนึ่งว่า
พระนางสุปาวาสาโกริยธิดาประสูติพระโอรสแล้วทรงปรารถนาจะถวายภัตตาหารแด่พระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์สาวกสักกิจวันเมื่อส่งคนไปกราบทูลนิมนต์พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่อาจทรงรับนิมนต์ได้ในทันทีเพราะอุบาสกผู้เป็นอุปถากของพระโมคคัลลานะได้กราบทูลนิมนต์ไว้ก่อนแล้วจึงตรัสให้พระมหาโมคคัลลานะบอกเรื่องนี้แก่อุบาสกผู้เป็นอุปถากของท่านอุบาสกนั้นกล่าวว่าถ้าท่านพระมหาโมคคัลลานะสามารถประกันโภคสมบัติชีวิตและศรัทธาของท่านได้ท่านก็ยอมตกลงท่านพระมหาโมคคัลลานะยอมประกันแต่โภคสมบัติและชีวิตของอุบาสกเท่านั้นแต่ไม่อาจประกันศรัทธาของอุบาสกได้เมื่ออุบาสกนั้นเห็นพระโมคคัลลานะประกันโภคสมบัติและชีวิตของตนว่าจะไม่เป็นอันตรายใน7 วันจึงได้ยินยอมให้นางสุปาวาสาถวายภัตตาหารแด่พระพุทธเจ้าและพระสาวกก่อนของตนจะถวายภายหลังทั้งนี้เพราะมั่นใจว่าศรัทธาของตนที่มีต่อพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกจะไม่หวั่นไหวเปลี่ยนแปลงเป็นอื่นซึ่งสรุปว่าไม่มีใครอาจประกันจิตที่เป็นกุศลของใครได้ว่าจะเปลี่ยนแปลงเป็นอื่นเพราะจิตนั้นเกิดดับรวดเร็วกลับกรอกรักษาได้ยากแต่ผู้ที่สามารถฝึกจิตที่กลับกรอกรักษาได้ด้วยยากให้อยู่ในอำนาจได้คือตั้งอยู่ในกุศลได้แล้วเป็นความดีเพราะจิตที่บุคคลฝึกดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้แต่จิตที่บุคคลตั้งไว้ผิดคือตั้งไว้ในบาปอกุศลมีกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตย่อมนำความทุกข์และความพินาศมาให้แม้คนที่มีเวรต่อกันก็ยังนำความทุกข์และความพินาศมาให้น้อยกว่าจิตที่ตั้งไว้ผิดมีคนเป็นจำนวนไม่น้อยที่เข้าใจว่าจิตของมนุษย์เมื่อเริ่มเกิดคือถือกำเนิดในครรภ์มารดานั้นบริสุทธิ์ไม่มีความต้องการใดๆแต่เมื่อโตขึ้นจิตก็เศร้าหมองเพราะอุปกิเลสมีโลภะเป็นต้นจรมารบกวนทำให้ต้องการสิ่งโน้นสิ่งนี้ไม่มีที่สิ้นสุด จริงอยู่พระพุทธองค์ตรัสไว้ในอังคุตรนิกายเอกนิบาตในข้อที่50ว่าจิตที่ผุดผ่องแต่ว่าจิตนี้เศร้าหมองแล้วด้วยอุปกิเลสจรมาคำว่าจิตประพัสสรที่แปลกันว่าจิตผุดผ่องนี้มีความหมายเพียงผุดผ่องเท่านั้นไม่ได้หมายความไกลไปถึงว่าบริสุทธิ์ เพราะจิตที่บริสุทธิ์นั้นหมายถึงจิตที่ปราศจากกิเลสโดยสิ้นเชิงแต่จิตที่ผุดผ่องไม่ได้เป็นเช่นนั้นเพราะยังมีกิเลสอย่างละเอียดคืออนุสัยกิเลสตามนอนอยู่ด้วยเหตุที่ยังละไม่ได้ก็อนุสัยกิเลสนี้ที่ทำให้จิตเศร้าหมองหากเชื้อคืออนุสัยกิเลสยังนอนสงบนิ่งอยู่ตราบใดจิตนี้ผุดผ่องอยู่ตราบนั้นจิตผุดผ่องนี้คือภวังคจิต ที่ทำหน้าที่รักษาภพชาติคือความเป็นมนุษย์เอาไว้เป็นจิตที่รับอารมณ์ที่ได้รับมาจากภพเก่าคือชาติก่อนยังไม่ได้ขึ้นสู่วิถีทำหน้าที่เห็นได้ยินรู้กลิ่นรู้รสรู้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งและรู้ธรรมารมณ์ต่อเมื่อใดอารมณ์ใหม่มาปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจเมื่อนั้นจิตก็ขึ้นวิถีทำหน้าที่เห็นได้ยินรู้กลิ่นรู้รสสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งและรู้ธรรมารมณ์หากเราไม่สำรวมจิตให้ดีคือขาดสติหลงไหลไปในอารมณ์เหล่านั้นอุปกิเลสก็จะจรเข้ามาทำให้จิตเศร้าหมองทันทีซึ่งด้วยเหตุนี้เนี่ยพระวังคจิตจึงไม่ผิดกับน้ำที่มองดูใสแต่มีตะกอนนอนอยู่ข้างล่างเมื่อมีอะไรมากวนน้ำนั้นก็จะขุ่นทันที
น้ำที่มีตะกอนนอนอยู่ข้างล่างมองดูใสสะอาดชั้นใดผวังคจิตที่มีอนุสัยนอนสงบอยู่ก็ดูผุดผ่องฉันนั้นด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้จิตของทารกแรกเกิดจึงไม่ได้บริสุทธิ์เพราะถ้าจิตของทารกบริสุทธิ์แล้วไซร้ทารกนั้นก็ปราศจากกิเลสโดยสิ้นเชิงเป็นพระอรหันต์มาตั้งแต่เกิดแต่พระอรหันต์นั้นเมื่อปรินิพพานแล้วท่านไม่เกิดอีก เพราะท่านดับอนุสัยกิเลสอันเป็นเชื้อที่จะทำให้เกิดได้หมดแล้วซึ่งในทางพระพุทธศาสนานั้นแสดงว่าผู้ที่มาเกิดไม่ว่าจะเกิดในภพภูมิใดผู้นั้นคือผู้ที่ยังไม่หมดกิเลสจิตยังไม่บริสุทธิ์เพราะถ้าจิตบริสุทธิ์หมดกิเลสแล้วจะมาเกิดอีกไม่ได้ นอกจากนั้นยังแสดงผู้ที่เกิดในภพใหม่นั้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วจิตที่เกิดขึ้นรับอารมณ์ใหม่เป็นครั้งแรกต่อภวังคจิตคือโลภะจิตที่ประกอบด้วยความยินดีในภพที่ตนเกิดต่อแต่นั้นจิตอื่นมีกุศลเป็นต้นจึงจะเกิดได้ทั้งนี้ไม่เว้นแต่พระอนาคามีผู้เกิดในพรหมโลก การร้องไห้ของทารกที่คลอดจากครรภ์มารดาก็ดีร้องไห้เพราะต้องการนมก็ดีล้วนแสดงว่าทารกนั้นมีกิเลสทั้งสิ้นจริงอยู่เด็กไม่อาจแสดงออกซึ่งกิเลสหยาบมีการตีการด่าเป็นต้นได้แต่เด็กก็แสดงออกซึ่งกิเลสที่มีอยู่ในใจให้ผู้อื่นรู้ว่าเขาชอบใจไม่ชอบใจอยากได้ไม่อยากได้เป็นต้น ก็กิเลสที่มีอยู่ในใจนั้นมาจากไหนเล่าถ้าหากเราไม่มีเชื้อคืออนุสัยตามนอนอยู่ในสันดานคือความสืบต่อของจิตแล้วจิตอย่างกลางที่คอยกลุ่มรุมจิตใจให้เร่าร้อนและกิเลสอย่างหยาบที่แสดงออกทางกายวาจามีการตีการด่าเป็นต้นจะเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่เพราะมีอนุสัยเป็นกิเลสอย่างละเอียดเป็นเชื้ออยู่กิเลสอย่างกลางและอย่างหยาบจึงเกิดขึ้นได้ด้วยเหตุนี้ความเข้าใจว่าจิตของมนุษย์แรกเกิดบริสุทธิ์จึงไม่ถูกต้องเพราะเมื่อเรายังละเชื้อคืออนุสัยยังไม่ได้ตราบใดอนุสัยนั้นก็ติดตามเราไปทุกชาติตราบนั้นทำให้เกิดในภพใหม่อยู่ร่ำไป ทั้งทำให้จิตใจของเราผู้เกิดแล้วต้องเศร้าหมองด้วยความรักบ้างความโกรธบ้างความหลงบ้างพระองค์ตรัสว่าธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐที่สุดสำเร็จแล้วแต่ใจถ้าบุคคลมีใจอันโทษประทุษร้ายแล้วกล่าวอยู่ก็ตามทำอยู่ก็ตามทุกย่อมไปตามบุคคลนั้นเพราะทุจริต3 อย่างเหมือนล้อหมุนไปตามรอยเท้าโคตัวลากเกวียนไปฉะนั้นเพราะฉะนั้นจึงควรติดตามดูจิตเพื่อไม่ให้ตกไปในอกุศลด้วยการกำหนดรู้สภาพของจิตที่เกิดขึ้นอยู่ทุกขณะ เพียงเท่านี้ก็จะเห็นได้ว่าการเกิดเป็นมนุษย์แล้วดำรงชีวิตให้ถูกทางคือให้อยู่ในบุญกุศลนั้นแสนยากเพราะต้องคอยประคับประคองจิตไม่ให้ตกไปในบาปอากุศลหากใจเป็นบาปเป็นอกุศลแล้วโอกาสทำความชั่วทางกายทางวาจาทางใจคืออกุศลกรรมบท10 ประการอันไม่ใช่ธรรมของมนุษย์ย่อมเกิดขึ้นได้ง่าย การรักษาใจเพียงอย่างเดียวชื่อว่ารักษากายและวาจาด้วยในจำนวนคนเป็นล้านๆมีกี่คนที่รักษาใจไว้ไม่ให้ตกไปในบาปอกุศลแม้คนที่ศึกษาธรรมมาอย่างดีรู้โทษอกุศลแล้วก็ยังยากที่จะทำใจให้เป็นกุศลได้อยู่ตลอดเวลาเพราะธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตาจิตหรือใจเป็นอนัตตาไม่ได้อยู่ในอำนาจของใคร เราจึงไม่อาจบังคับบัญชาจิตของเราให้เป็นกุศลได้ตลอดไป กุศลและอกุศลเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยความคุ้นเคยก็คือถ้าจิตคุ้นเคยอยู่กับบุญกุศลบุญกุศลก็เกิดขึ้นได้ง่ายแต่ถ้าจิตคุ้นเคยอยู่กับอกุศลอกุศลก็เกิดขึ้นได้ง่าย
ด้วยเหตุนี้ควรพยายามสั่งสมกุศลไว้ให้มากเพื่อให้จิตคุ้นเคยกับกุศลโดยเฉพาะกุศลขั้นภาวนาเพราะกุศลขั้นภาวนาเท่านั้นที่จะช่วยรักษาจิตไม่ให้ตกไปในบาปอกุศลได้การตามรู้สภาพของจิตตามความเป็นจริงนี้จะช่วยให้เรารู้ขณะนี้จิตเป็นกุศลหรือจิตเป็นอกุศล เมื่อรู้ว่าเป็นกุศลก็พยายามรักษาไว้และเจริญให้มากขึ้น แต่ถ้ารู้ว่าจิตเป็นอกุศลก็พยายามละและระวังไม่ให้เกิดขึ้นอีก การฝึกจิตให้คุ้นเคยกับกุศลนั้นทำอย่างไรนะก็ขอเพียงอย่าปล่อยให้กุศลเล็กๆน้อยๆผ่านไปโดยไม่สนใจ หรือดูหมิ่นว่าเป็นกุศลเล็กน้อยไม่จำเป็นต้องทำซึ่งไม่ถูกต้อง กุศลทุกชนิดไม่ควรละเลย เช่นเรามองเห็นมดลอยน้ำอยู่ในน้ำหรือมีโอกาสจะช่วยให้มดรอดตายได้มีอยู่อ่ะจะโดยการใช้มือช้อนขึ้นมาหรือใช้ไม้เขี่ยให้พ้นจากน้ำก็ได้ แต่เราไม่ทำเพราะคิดว่าไม่ใช่ธุระนะหรือไม่ใช่ลูกหรือไม่ใช่เอ่อความสำคัญไม่ใช่ญาติไม่ใช่พี่น้องเราก็คิดเพียงเท่านั้น แต่ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นที่เราเพียงคิดถึงเกิดความเมตตาช่วยเหลือก็จะเป็นบุญแม้จะคิดว่าสัตว์เหล่านั้นจะเล็กน้อยก็ตามนะเราตระหนักอยู่ในบุญมันไม่ได้เสียเวลาอะไรให้เราทำบุญเอาไว้เรื่อยๆสม่ำเสมอนะเป็นโอกาสที่เราจะพึงกระทำไม่ควรปล่อยให้กุศลธรรมที่เกิดนั้นผ่านไปด้วยความประมาท ความจริงแล้วมดก็มีชีวิตมีจิตใจเช่นเดียวกันกับมนุษย์กลัวตายเหมือนกันกับมนุษย์ทั้งหมดทั้งนั้นอาจเป็นพ่อเป็นแม่หรือเป็นญาติพี่น้องของเราในอดีตก็ได้ใครจะไปรู้ว่าในวัฏสงสารอันยืดยาวนี้เนี่ยเราและสัตว์ทั้งหลายมีความผูกพันกันอย่างไรจึงไม่ควรดูดายคนที่ตกน้ำแล้วช่วยตัวเองไม่ได้นะไม่ให้จมน้ำตายนะ ยอมกลัวตายนะนะเพราะสัตว์ทั้งหลายก็กลัวตายมดก็กลัวที่จะจมน้ำตายนะเราช่วยเหลือให้มดรอดตายจริงไม่ใช่กุศลเล็กน้อยนะถ้าเราคิดอย่างนี้แต่เพราะเราประมาทดูหมิ่นถึงชีวิตของสิ่งอื่นนะดูถูกชีวิตของคนอื่นหรือสิ่งอื่นที่มีชีวิตว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย บางทีเราถึงขนาดเอามาต้มยำทำแกงหรือปัดหรือเขี่ยหรือเหยียบนะให้เสียชีวิตไปก็มีประมาทมากดังนั้นแล้วถ้าเรามันฝึกจิตของเราไม่ให้ละเลยต่อกุศลเพียงเล็กน้อยอย่างนี้บ่อยๆจิตใจของเราก็จะคุ้นเคยกับกุศลจนกุศลสามารถเกิดได้บ่อยและง่ายขึ้นอกุศลหาโอกาสแทรกได้ยาก ด้วยเหตุนี้จึงไม่ควรปล่อยให้กุศลเล็กน้อยผ่านไปอย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าบุคคลเนี่ยไม่ควรดูหมิ่นบุญว่าบุญมีประมาณน้อยจะไม่มาถึงแม้หม้อน้ำยังเต็มด้วยหยาดน้ำที่ตกลงมาทีละหยาดทีละหยาดฉันใดนักปราชญ์สั่งสมบุญแม้ทีละน้อยทีละน้อยย่อมเต็มไปด้วยบุญฉันนั้นในทางตรงกันข้ามถ้าเราไม่ ในทางตรงกันข้ามเราไม่ควรดูหมิ่นบาปเล็กน้อยว่าจะไม่เพิ่มขึ้นในเมื่อเราทำบาปนั้นบ่อยๆและเมื่อทำบ่อยๆจิตก็จะคุ้นเคยกับบาปเป็นเหตุให้บาปเกิดขึ้นได้ง่ายและบ่อยขึ้นเราลองสังเกตดูเด็กที่ขาดการอบรมสั่งสอนมักชอบรังแกและฆ่าสัตว์เล็กๆโดยเห็นเป็นของสนุกเมื่อโตขึ้นมาก็สามารถฆ่าสัตว์ใหญ่ได้ตลอดจนถึงมนุษย์อย่างได้สบายโดยไม่มีความละอายและความเกรงกลัวต่อบาปเห็นการกระทำชั่วเห็นการกระทำบาปเป็นเรื่องธรรมดาทั้งนี้เพราะจิตใจของเขาคุ้นเคยกับการทำบาปมาตั้งแต่เยาว์ บางคนชอบลักเล็กขโมยน้อยหยิบฉวยทรัพย์สินของผู้อื่นทั้งที่เป็นของสาธารณะและของส่วนตัวของบุคคลจนเชยชิน
ไม่ว่าจะสายไฟหลอดไฟตามถนนหนทางที่ก็เห็นเขาขโมยหรือต้นไม้ที่มีผลยื่นออกมานอกรั้วหรือแม้จะอยู่ภายในรั้วมีเจ้าของหวงแหนหรือระแวดระวังก็อาจจะถูกคนจำพวกนี้เนี่ยหยิบฉวยเก็บเอาไปต่อหน้าต่อตาหรือลับหลังโดยขาดความละอายแก่ใจนะว่าตนนั้นได้ล่วงละเมิดสิทธิของผู้อื่น คนเหล่านี้เนี่ยหวงแหนชีวิตและทรัพย์สินของตนใครมาทำลายชีวิตและทรัพย์สินของตนก็จะเกิดความโกรธคิดอาฆาตพยาบาทนะแต่เมื่อได้ชีวิตและทรัพย์สินของคนอื่นโดยไม่ชอบธรรมเนี่ยลืมลืมเอาใจเขามาใส่ใจเราว่า เรารักชีวิตและทรัพย์สินของเราอย่างไรเนี่ยผู้อื่นก็รักชีวิตและทรัพย์สินของเขาอย่างนั้นเช่นกัน พระพุทธองค์ตรัสว่าบุคคลเนี่ยไม่ควรดูหมิ่นบาปว่ามีประมาณน้อยจะไม่มาถึงแม้มั่วน้ำย่อมเต็มด้วยหยาดน้ำที่ตกลงมาทีละหยาดทีละหยาดฉันใดคนพาลสั่งสมบาปแม้ทีละน้อยทีละน้อยย่อมเต็มด้วยบาปฉันนั้นเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายจึงควรหมั่นสั่งสมบุญละเว้นบาป ด้วยเหตุนี้การได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี้แสนยากเพราะต้องการอาศัยบุญนำเกิดเมื่อได้ความเป็นมนุษย์มาแล้วก็ควรใช้ชีวิตให้ถูกต้องให้สมกับที่ได้มาโดยยากและให้สมกับที่ได้รับสมญาว่าเป็นผู้มีใจสูงผู้มีใจสูงย่อมตั้งตนไว้ในบุญกุศลในทานศีลภาวนาไม่ปล่อยตนให้ตกไปในบาปอกุศล เพราะถ้าประมาทพลาดพลั้งไปกับบาปอกุศลแล้วโอกาสที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกนั้นยากนักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ตรัสไว้ในอังคุตรนิกายเอกนิบาตนะตอนหนึ่งว่าสัตว์ที่จุติคือตายจากมนุษย์กลับมาเกิดในมนุษย์มีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปเกิดในนรกเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเกิดในปิติวิสัยก็คือในเปรตมากกว่าโดยแท้ถ้าไม่อยากไปเกิดในนรกในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานในปิติวิสัยก็จงตั้งตนไว้ในธรรมของความเป็นมนุษย์คือกุศลกรรมบท10 ประการอันได้แก่การงดเว้นจากการฆ่างดเว้นจากการถือเอาของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้งดเว้นจากการประพฤติผิดในกามงดเว้นจากการพูดเท็จงดเว้นจากการพูดส่อเสียดงดเว้นจากการพูดคำหยาบงดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อไม่เพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นไม่พยาบาทปองร้ายผู้อื่นมีความเห็นถูกคือเห็นว่าการทำบุญมีผลหรือจะเจริญกุศลให้สูงขึ้นจนได้ฌานเจริญวิปัสสนาได้มรรคผลนิพพานก็ประเสริฐยิ่งกว่าแม้การเกิดเป็นมนุษย์จะได้มาโดยยากและมนุษย์จะได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ประเสริฐถึงกระนั้นการเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นทุกข์ใช่ว่าจะเป็นสุขไปเสียทุกอย่างทุกข์เพราะต้องแสวงหาสิ่งต่างๆมาปรนเปรอชีวิตทุกข์เพราะเจ็บป่วยทุกข์เพราะต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักแม้มนุษย์ที่มีความเป็นอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ที่สุดอย่างพระเจ้าจักรพรรดิก็หนีความทุกข์เป็นต้นเหล่านี้ไม่พ้นเกิดมาแล้วก็ทุกข์บ้างสุขบ้างคละเคล้ากันไปในสังสารวัฏอันยาวนานนี้เราจำกัดได้หรือไม่ว่าเราจะเกิดมากี่ครั้งเชื่อแน่ว่าไม่มีใครจำได้พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงสงสารนี้กำหนดที่สุดนะพระองค์ตรัสว่าสงสารนี้หากำหนดที่สุดเบื้องต้นไม่ได้เมื่อมนุษย์สัตว์ผู้มีอวิชชากลางกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ท่องเที่ยวไปมาอยู่ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏพระองค์ได้แสดงให้เราทั้งหลายได้ทราบว่าคนทุกคนที่เกิดมาแล้วล้วนมีบรรพบุรุษสืบสายกันมานับ
ถ้วนนับไม่ถ้วน ทั้งทางฝ่ายมารดาและบิดาโดยทรงเปรียบกับผืนแผ่นดินใหญ่นี้ว่าถ้าเราจะเอาดินมาปั้นเป็นก้อนเล็กๆเท่ากับเมล็ดกระเบาแล้วสมมุติให้ก้อนนี้เป็นมารดาของเราก้อนนี้เป็นมารดาของเราเป็นบิดาของเราเป็นลำดับไปมารดาของเราจะไม่ถึงความสิ้นสุดแต่ดินบนผืนแผ่นดินใหญ่นี้จะพึงหมดไปเสียก่อนแม้ในฝ่ายบรรพบุรุษของบิดาก็เช่นเดียวกันก็หมายถึงว่าแม้แผ่นดินทั้งหมดจะมาปั้นว่าอันนี้คือแม่ของเรายังไม่ครบเลยแผ่นดินนั้นหมดก่อนยังหาคนอื่นอย่างพ่อเราก็ยังไม่ได้สมมุติว่าเป็นพ่อของเราเลยมาปั้นดูซิว่ามันจะได้สักเท่าไหร่คือหมดดินไปก่อนเราได้เสวยความทุกข์ความเดือดร้อนร้องไห้คร่ำครวญกันมานานไม่น้อยเลยพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าน้ำตาของเราผู้ร้องไห้อยู่ในสงสารอันยาวนานนี้อย่างมากมายกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่รวมกันเสียอีกร่างกายของเรานั้นเล่าก็นอนทับถมปัตตภีกันมานานไม่ใช่น้อยจนนับประมาณไม่ได้ตลอดเวลาที่เราท่องเที่ยวอยู่ในสงสารนี้บางคราวก็จากโลกนี้ไปสู่โลกอื่นบางคราวก็จากโลกอื่นมาสู่โลกนี้เวียนวนไปอยู่อย่างนี้โดยไม่อาจกำหนดที่สุดของการเกิดขึ้นของเราได้เลยตราบเท่าที่ยังไม่เห็นอริยสัจสี่ทุกนั้นมีมากมายแต่ไม่มีทุกอะไรที่น่ากลัวยิ่งกว่าทุกในวัฏฏะอันมีการเวียนว่ายตายเกิดหาที่จุดจบไม่ได้เกิดขึ้นทีไรก็เป็นทุกข์ที่นั่นการเกิดบ่อยๆจึงเป็นทุกข์การไม่ต้องเกิดเป็นอะไรเลยเป็นความสุขทุกข์เหล่านี้มีตัณหาความอยากความต้องการเป็นมูลพระองค์ตรัสว่าผู้มีตัณหาเป็นเพื่อนสองท่องเที่ยวไปอยู่สิ้นกาลนานย่อมไม่ก้าวล่วงสงสารไปได้เพราะฉะนั้นการดับตัณหาอันเป็นมูลเหตุของทุกข์ทั้งมวลเสียได้จึงเป็นความสุขอย่างยิ่งตัณหาจะดับได้ก็เพราะได้ดำเนินตามทางสายกลางที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์8อันประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบหนึ่งสัมมาสังกัปปะความดำริชอบหนึ่งสัมมาวาจาการเจรจาชอบหนึ่งสัมมากัมมันตะการทำงานชอบหนึ่งสัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพชอบหนึ่งสัมมาวายามะความเพียรชอบหนึ่งสัมมาสติการระลึกชอบหนึ่งสัมมาสมาธิการตั้งใจมั่นชอบหนึ่งจนบรรลุพระอรหันต์เป็นพระอรหันตเจ้าเท่านั้นความเป็นมนุษย์ของเราจะสมบูรณ์ที่สุดก็เพราะได้เข้าถึงอนุปาทิเสสนิพพานตธาตุอันเกษมจากโยคะหมดสิ้นกิเลสและขันธ์ทั้งปวงไม่ต้องกลับมาเกิดอีกหมดความทุกข์ดังนั้นการได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นเป็นเรื่องที่ยากการดำรงชีวิตนั้นก็ยิ่งยากกว่าการที่จะอุบัติเกิดได้อุบัติเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าก็เป็นเรื่องยากแต่ยากกว่านั้นแม้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พระพุทธเจ้าได้อุบัติเกิดขึ้นมาแล้วแต่โอกาสที่จะได้ฟังธรรมเนี่ยก็เป็นเรื่องยากดังนั้นวันนี้ก็ได้นำเรื่องของความเป็นเกิดมาเป็นมนุษย์นี่แสนยากมาให้กับญาติธรรมทั้งหลายได้ฟังก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขความเจริญในธรรมทั้งหลายจะมีแก่ญาติธรรมสัมมาปฏิบัติทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร